어제 문제 다 풀어보셨나요? เมื่อวานได้ลองดูโจทย์ควิกดูกันหรือยังครับ 다행이요. 이 문제는 이제 잘못된 부분을 찾는 부분이고 저희가 어제 설명드렸던 시큐리티 파라미터에 대한 부분이 그 표에서 잘못된 부분을 찾는 문제입니다. ครับก็เป็นเหมือนเป็นตัวจุดที่หาจุดที่ผิดนะครับเมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของตัวเนื้อหาของพารามิเตอร์ไปด้วยนะครับซึ่งก็จะมีจุดที่เราพูดคุยกันแล้วว่าจะมีจุดที่ผิดพลาดอยู่ 그래서 여기 지금 나와 있는 5개의 파라미터 중에 잘못된 거 2개를 찾는 거였고요. แล้วก็จะมี5ตัวนะครับพารามิเตอร์5อย่างด้วยกันนะครับเราก็จะมีหาตัวที่ผิด 표를 잠깐 설명드리면 이제 파라미터 값은 이런 값이 실제적으로 입력받는 파라미터는 여기에 있는 거고요. ก็โดยจริงๆแล้วตัวที่ใส่พารามิเตอร์นะครับชื่อของพารามิเตอร์ต่างๆก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ 디폴트에 있는 거는 이제 이 툴을 설치했을 때 기본적으로 설정되어 있는 디폴트 값이라고 보시면 될 것 같아요. ค่าของ default นะครับก็คือจะเป็นค่าที่เขาตั้งเอาไว้นะครับเป็นแบบนี้ 근데 이제 운영 매뉴얼에서 이 디폴트 값을 안전한 값으로 변경해야 된다라는 내용이 매뉴얼에 작성이 되어 있을 거고요. แต่ในคู่มือนะครับคู่มือเขาก็จะมีระบุเอาไว้ว่าเป็นตัวเขาเรียกเป็นค่าที่แนะนำนะครับค่าความปลอดภัยที่แนะนำนะครับ 그래서 여기 그 앞에 이제 세 개의 열은 실제 운영 매뉴얼에 작성되어 있는 부분이고 이걸 기반으로 평가자가 실제 툴을 운영했을 때 보여지는 메시지가 이렇게 보인다라고 되어 있습니다. ซึ่งก็ตัว3ตัวข้างหน้าก็จะเป็นการแสดงนะครับโดยปกตินะครับที่ตั้งค่าเอาไว้นะครับส่วนตัวสุดท้ายนี้ก็จะเห็นก็คือจะเป็นตัวทอที่สามารถที่จะบ่งบอกถึงข้อความต่างๆที่มีการตั้งเอาไว้ 그래서 실제로 이제 평가자는 여기 있는 운영 매뉴얼의 내용과 실제 토에서 불일치하는 부분, 일관되지 않은 부분을 찾아내는 거죠. ครับเราก็จะมาตรวจสอบดูนะครับว่าทอมันทำงานแล้วปฏิบัติตามที่เขากำหนดไว้จริงหรือไม่ 그래서 이 문제를 푸실 때 중요한 부분은 적절히 아니면은 복잡하게 같이 모호한 용어를 사용을 해서 뭔가 그 매뉴얼이 작성이 돼 있으면 이거는 요구사항에 대한 부분이 이제 잘못됐다라고 보는 거예요. ครับเราก็จะมาตรวจสอบดูว่าคำมันยังมีความหมายที่มันตีความที่ไม่ได้ชัดเจนนะครับหรือว่าจะมีคำที่มันยังไม่สอดคล้องกันนะครับเราก็จะมาตรวจดูว่ามันถูกต้องตรงกันไหม 네, 그래서 잘못된 부분 찾으셨나요? 어디가 잘못되어 있을까요? 알려주세요. จุดไหนที่มันผิดพลาดอยู่ครับไม่ทราบท่านไหนที่เจอครับมีไหมครับ 네, 일단 두 번째가 잘못되어 있죠. 그래서 패스워드 조합 규칙이 디폴트 값으로는 이제 비활성화되어 있는 거고 적용이 안 돼 있는 거고 이 패스워드 조합 규칙에 대해서 이제 적용할 때 명문, 숫자, 특수문자를 조합해서 해야 된다라고 매뉴얼에 되어 있는 거죠. ซึ่งก็จะเห็นว่า password นะครับที่เขาตั้งเอาไว้ default มันจะdisable นะครับแล้วก็ตัวที่เขาตั้งค่าแนะนำไว้นะครับก็จะเป็นอย่างเช่นเป็นพวก alphabet ภาษาอังกฤษนะครับหรือเป็นตัวเลขนะครับหรือเป็นตัว special symbol นะครับ 네, 근데 이제 실제 툴을 운영했을 때 메시지가 이렇게 복잡한 패스워드를 적용하세요라고 나오면 사용자 입장에서는 복잡한 패스워드가 뭔지를 정확히 알 수 없기 때문에 이 부분이 잘못되어 있다라고 보시면 될 것 같습니다. ครับซึ่งก็ในข้อความก็ได้ระบุไว้ว่าให้ใช้ข้อความหรือใช้password ที่มีความยากแล้วก็มีความกำกวมนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือมันยังไม่ชัดเจนพอที่จะทำให้ผู้ใช้นะครับสามารถเข้าใจ 네, 그리고 또 잘못된 부분이 어디 있을까요? แล้วมีจุดไหนอีกครับที่ผิดพลาดครับ 세 번째. 네, 맞습니다. 세 번째 맞고요. 이제 그러니까 세션을 맺은 이후에 아무런 동작을 하지 않았을 때 세션을 끊는 시간이 디폴트 시간은 30분이었고
이걸 안전한 값인 10이나 10보다 작은 값을 원래 입력을 하도록 하고 있습니다. ครับซึ่งก็จะเป็นtime out ของ session นะครับก็ default ตั้งไว้ 30 นาทีนะครับแต่ว่าครับค่าแนะนำนะครับอยู่ที่10 นาทีหรือน้อยกว่า 근데 이제 메시지 실제 툴을 운영했을 때는 900초 이게 좀 아마 제가 드린 자료에 초 빠졌을 텐데 900초보다 900초만큼 세션 타임아웃을 설정해라고 되어 있는데 900초는 실제 15분이죠. 그러니까 10분을 초과하는 값이기 때문에 이거 잘못된 거라고 보시면 됩니다. ครับซึ่งก็ต้องมีไกด์ไลน์ในไกด์ไลน์ของทองนะครับก็มีตั้งไว้เป็นเซสชันไว้อยู่ที่ 900 วินาทีนะครับ900 วินาทีก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีมันก็คือเกิน 10 นาทีนะครับ 그래서 이제 설명되어 있는 부분은 저희가 자료를 또 드릴 거니까 제가 말로 설명한 부분은 이렇게 보시면 될 것 같아요. ครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นคำอธิบายต่างๆที่พูดไปแล้วนะครับถ้าไปดูอีกคำตอบกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับในสไลด์ 그래서 저희가 그 파라미터와 관련해서 주요하게 봐야 되는 부분은 모호하게 쓰여 있지 않고 좀 구체적이고 실행 가능한 값으로 쓰여져 있어야 되는 걸 확인해야 되는 거고요. ดังนั้นในค่าพารามิเตอร์ทุกๆค่านะครับก็คือจะต้องมีการกำหนดไว้ชัดเจนนะครับสามารถนำไปใช้งานได้จริงไม่มีข้อความไหนที่มันกำกวมหรือไม่ชัดเจนนะครับ 그리고 두 번째로는 그 매뉴얼에 작성되어 있는 내용과 실제 토가 일관되는지를 확인해야죠. ครับแล้วก็ในคู่มือหรือแมนนวลนะครับซึ่งก็จะมีการทำงานนะครับที่จะต้องตรงกับสิ่งที่ได้มีการระบุมานะครับ 네, 그리고 만약에 이제 기본적으로 디폴트 값이 만약에 안전하지 않을 경우에는 반드시 변경하도록 권고하는 내용이 들어가야 됩니다. ครับแล้วก็จะต้องมีคำแนะนำนะครับเกี่ยวกับว่าค่า default นะครับไหนที่ไม่ปลอดภัยจะต้องมีระบุไว้นะครับชัดเจนว่าผู้ใช้จะต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนค่านะครับ 그다음 두 번째 문제도 다 잘 푸셨죠? ครับคลิปที่2ครับทุกท่านก็ทำได้นะครับ 1번 답이 뭔가요? ข้อ1คืออะไรครับคำตอบ 네, acceptance, 네, 인수 맞습니다. ครับ 네, ก็จะรับมอบนะครับ acceptance 그렇죠. 그래서 저희가 PRD에서는 두 가지를 봐야 되는 거고 하나는 인수, acceptance하는 거에 대한 부분이 딜리버리 다큐멘트랑 일관돼야 된다라고 말씀드렸고요. ครับก็เป็น PIE ตรงนี้ก็ได้มีแจ้งเอาไว้ว่าเราก็จะต้องมีข้อมูลนะครับของ acceptance ที่ตรงกับในข้อมูลเอกสารของ delivery นะครับ 네, 그리고 2번 답은 뭐였죠? แล้วข้อ2นะครับ installation. 네, installation. 네, ใช่ครับ 맞습니다. ถูกต้องครับ 네, 그래서 설치 과정에 대한 내용이 전체 다 설명이 되어야 되고요. ครับก็ในกระบวนการขั้นตอนการติดตั้ง installation จะต้องมีคำอธิบายทั้งหมดนะครับ 네, 그리고 ST의 어떤 부분과를 서술하고 있어야죠. 3번 답이 뭐죠? จะต้องมีเอกสาร ST เปรียบเทียบกับเอกสารไหนนะครับ 아, 네, 맞습니다. 약어로 저희가 O2라고 하죠. 그래서 네, 오퍼레이셔널 인바이러먼트에 대한 시큐리티 오브젝티브 해당되는 O2 내용을 네, 작성해 주셔야 됩니다. ใช่ครับก็ตัวย่อของเราก็ OE นะครับเป็น operational environment นะครับของ security objective ครับ 그래서 이것도 제가 이제 말로 설명드렸는데 정답을 요거 자료를 드릴 거니까 참고해서 보시면 될 것 같고요. เราก็พูดคุยกันเกี่ยวกับคำตอบไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคำตอบนะครับ 네, 그래서 일단은 어제 설명드렸던 AGD, OP랑 AGD, PRD에 대해서는 교육이 여기까지입니다. ครับก็เป็นการอบรมของ AGD OPE แล้วก็AGD OPIE นะครับของเมื่อวานนี้ทั้งหมดนะครับ 그리고 오늘은 이제 그 설계 관련된 문서를 설명드릴 거고요. ครับวันนี้ก็จะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบนะครับ 네, 개발자분들이 계시면 아마 설계 쪽은 좀 이해하실 수 있긴 할 것 같은데 어쨌든 CC에서 사용하는 용어들이 있기 때문에 용어에 대한 이해를 좀 하시면 작성하시기 쉽으실 것 같아요. ครับซึ่งก็ถ้ามีท่านไหนเป็น developer นะครับก็ในหัวข้อนี้ก็อาจจะพอเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ 네,
เรื่องก็เนื้อหาต่างๆ ก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับการพัฒนานะครับตัว product ต่างๆ 설명드리면서 혹시 이제 직접 그 설계 문서를 작성하셔야 되니까 어제처럼 궁금하신 거 있으면 중간중간 계속 질문을 주시면 제가 답변 드리도록 하겠습니다. ครับซึ่งก็ในระหว่างที่มีการอบรมนะครับทุกท่านอาจจะต้องทำเอกสารหัวข้อนี้นะครับดังนั้นถ้ามีคำถามอะไรนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับการระหว่างการอบรม ADV 그러니까 설계 쪽에서 제일 첫 번째 문서 작성하셔야 되는 건 Functional Specification이라고 부르는 문서고요. ครับก็ใน ADB ของเรานะครับเอกสารชุดแรกที่เราจะต้องมีการทำขึ้นนะครับเป็นจะชื่อว่า functional specification นะครับ 저희가 이제 약어로 FSP라고 합니다. ครับต่อจากนี้เราว่าจะเรียกเป็นตัวย่อนะครับว่า FSP นะครับ ADV 쪽 디벨롭먼트 쪽 전체적인 클래스 설명을 간단히 드리면요. ครับก็ถ้าดูคลาสของ ADB นะครับเป็นตัวแบบภาพรวมนะครับ ADV 클래스는 이제 토우에 대한 그 정보를 제공하는 것을 주로 목적으로 하고 있고요. ครับก็เป็น ADB นี้ก็คือจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับทอทั้งหมดนะครับ 이렇게 토우에 대한 정보를 제공하면 이 정보를 기반으로 해서 토우에 대한 테스트나 아니면 토우에 대한 취약성 분석에 사용이 됩니다. ครับแล้วก็นำข้อมูลต่างๆของทอนี้ที่ได้มานะครับพื้นฐานเราก็จะมีการดำเนินการสามารถวิเคราะห์ช่องโหว่แล้วก็ทดสอบ testing ได้นะครับ 이 ADV 클래스는 총 7개의 패밀리로 구성이 되어 있고요. ครับแล้วใน ADB class นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 7 กลุ่ม family ด้วยกัน 그 다양한 그 추상화 수준에 따라서 저희가 어제 말했던 SFR, 그러니까 토우가 제공해주는 보안 기능에 대해서 어떻게 설계하고 어떻게 구현했는지에 대한 부분을 작성하는 문서입니다. ครับแล้วก็จะเป็นตัวที่สามารถที่จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงตัวของฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ของความปลอดภัยนะครับที่เราเรียกกันว่า SFR 그래서 이 SFR에 대한 설계랑 구현에 대한 부분에 해당되는 패밀리가 FSP, TDS, IMP, 그 다음에 COMP 이렇게 4가지 패밀리라고 보시면 되고요. ครับดังนั้นก็จะเห็นตัว family ที่เกี่ยวข้องกับ SFR นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับก็จะมี ADB, FSP นะครับ TDS แล้วก็ IMP แล้วก็ COMP นะครับ 말씀드린 것처럼 이 4가지 패밀리는 SFR, 토우의 보안 기능에 대한 부분을 중점적으로 설계하는 패밀리고요. ครับก็ที่ท่านได้แจ้งไปนะครับก็จะเป็นตัวsecurity function ของท่อนะครับทั้งหมด4 family นี้ 그 토우의 구조적인 관점에서의 특성을 설명하는 설계 문서가 ARC, 저희 아크라고 하는데 ARC 패밀리가 있습니다. ครับแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการบอกถึงเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆของคุณลักษณะของฟังก์ชันต่างๆเกี่ยวกับ security นะครับก็จะอยู่ที่ family ของ ADB ARC นะครับ 그리고 그 security policy 모델에 대한 부분과 그 FSP에 대해서 뭔가 일관되어 있는지 매핑하는 패밀리가 SPM이라는 패밀리가 있습니다. ครับแล้วก็ตัวของการ security policy model ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับของกับ FSP นะครับก็จะอยู่ใน ADB LSPM นะครับ 그리고 TSF, 토의 보안 기능과 관련해서 내부적인 구조에 대한 부분을 다루는 게 INT라는 패밀리가 있습니다. แล้วก็จะมีตัวที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างภายในของตัวของ security function ของทอนะครับก็คือจะอยู่ใน ADB INT นะครับ 지금은 이제 ADV 클래스 전체를 설명하고 있는 거고 실제 저희가 EAL2에서 작성해야 되는 문서는 FSP, TDS, ARC 3개라고 보시면 돼요. ครับแต่อันนี้เราพูดถึงตัวของ ADB ทั้งหมดนะครับก็คือจริงๆแล้วในเลเวลของ EAL 2นะครับเราก็จะใช้แค่3ตัว family ด้วยกันก็คือจะเป็น FSP, TDS แล้วก็ ARC นะครับ 그래서 네.
요 그 ADV 클래스에서는 이제 두 가지 관점에서 두 가지 특성에 따라서 이제 문서화가 되어야 되는데요. ครับก็ใน ADV นะครับก็จะต้องมีตัวสำคัญนะครับสองประการด้วยกัน 앞서 설명드린 것처럼 시큐리티 펑셔널리티, 그러니까 보안 기능 관점에서 기술되는 문서들이 이렇게 FSP, TDS, IMP, SPM이라고 보시면 될 것 같고요. ครับซึ่งอันแรกเลยนะครับก็จะต้องเห็นว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ security functionality นะครับทุกอย่างก็จะอยู่ที่ตัวของ family ของ FSP, TDS, IMP แล้วก็ SPM นะครับ 두 번째는 앞에서 이제 설계하고 있는 그 보안 기능성에 대한 부분을 다룬다기보다는 보안 기능성이 손상되거나 우회될 수 있는 방식으로 동작하지 않음을 입증하는 부분이 두 번째입니다. ครับแล้วก็การที่สองที่สำคัญก็คือจะเป็นตัวfamily ที่เกี่ยวข้องกับการพิสูจน์ว่านะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ security function โดยตรงนะครับแต่จะไปเกี่ยวข้องกับฟังก์ชันที่อาจจะถูกทำลายหรือถูกbypass ต่างๆนะครับอีก2ตัวก็คือ ARC และ INT 그래서 이 두 가지는 좀 다른 관점에서 작성해야 되는 설계 문서라고 보시면 되고요. ก็อีก2 class 2 family นี้ก็คือจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนกับตัวข้างบน4ตัวนะครับ 예를 들어서 이제 아파트에서 제가 뭐 방을 3개를 제공을 할지, 뭐 화장실을 하나를 제공을 할지 이런 것들에 대해서 아파트에서 어떤 뭐 방이나 화장실 이런 걸 제공할지 부엌을 어떤 형태로 제공할지에 대한 부분을 저희 첫 번째 해당되는 보안 기능성을 다룬다고 예시를 들 수 있고요. ครับซึ่งก็อาจจะยกตัวอย่างเหมือนเป็นห้องนะครับอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดที่อาจจะสร้างโครงสร้างเป็น3ห้องนอนหรือ1ห้องน้ำต่างๆที่เราออกแบบมาช่วงแรกเราก็จะเรียกตรงนี้ได้ว่าเป็น security function อย่างหนึ่ง 두 번째 관점은 그 아파트에 문이 튼튼하게 되어 있어서 도둑이 들어오지 않도록 안전하게 문을, 그러니까 현관문을 차단하거나 창문이 닫혀 있거나 이런 것들에 대해서 설명하는 거라고 보시면 될 것 같아요. ครับแต่โดยหลักๆ security function นะครับก็คือจะอธิบายได้ถึงว่าอย่างประตูใช้ประตูระบบอะไรหรือหน้าต่างใช้ประตูระบบอะไรที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ADV 클래스 쪽에서 일반적으로 이제 그 상세화되는 수준에 따라 설명하는 그림이고요. ครับแล้วก็ใน ADV class นี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นโครงสร้างกราฟนะครับที่ให้เห็นภาพรวม 저희가 이제 ST 문서에서 시큐리티 프로블럼에 대해서 정의를 하고 있었죠. ครับก็ในเอกสาร ST เราได้มีการนิยามตัว security problem นะครับปัญหาของ security นะ 네, 그래서 스렛에 대해서도 다루고 뭐 OSP나 그다음 assumption에 대해서 다루는 시큐리티 프로블럼이 있었습니다. ครับก็จะมีพวก trace นะครับแล้วก็ OSP หรือว่าจะเป็น assumption ต่างๆที่เรากำหนดไว้นิยามไว้ใน security problem นะครับ 네, 그러면 그 시큐리티 프로블럼에 대해서 대응하기 위해서 시큐리티 오브젝티브를 저희가 또 작성을 했잖아요, ST에서. ครับแล้วก็ในเอกสาร ST ของเราก็จะมี security objective ที่เราได้จากตัวของปัญหา 최종적으로 시큐리티 오브젝티브를 만족하기 위해서 보안 기능을 구현해야 되고 그 보안 기능이 무엇인지 작성하는 부분이 SFR이었습니다. ครับแล้วหลังจากที่เราได้ตัว security objective มาแล้วเราก็จะได้ตัวเกี่ยวกับฟังก์ชันของตัวของ security นะครับซึ่งเราก็จะเรียกตรงนี้ว่า SFR 네, 이 세 가지 박스는 ST에서 이제 기술된 부분인 거고요. ครับ3ช่องนี้นะครับก็จะอยู่ในเอกสาร ST นะครับ 그래서 저희가 SFR을 작성하고 나면 SFR이 실제 톡에서 어떠한 방법으로 제공할지에 대해서 자세히 적는 부분이 도 서머리 스페시피케이션이라고 해서 TSS 부분에서 작성을 하고 있었습니다. ครับซึ่งหลังจากที่เราได้ SFR มาแล้วเราจะมีการสร้างขึ้นมาเพื่อดำเนินการอย่างไรนะครับเราก็จะมีคำอธิบายไว้ที่ TOR Summary Specification นะครับหรือ TSS นะครับ 여기 이제 SFR이 정의가 되면 SFR을 기준으로 설계문서를 작성하게 되고 그 첫 번째 설계문서가 FSP라고 보시면 돼요. ครับซึ่งเมื่อเราได้ SFR มาแล้วนะครับเราก็จะมีการทำเอกสารการดีไซน์หรือออกแบบนะครับออกมาก็คือตัวแรกเอกสารแรกที่ได้ก็คือจะเป็นตัวของ FSP นี้นะครับ
그리고 FSP보다 좀 더 상세하게 설계하는 문서가 TDS 문서라고 보시면 되고요. แล้วก็รายละเอียดที่ลงลึกไปอีกนะครับเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับแบบนะครับที่ออกแบบมานะครับก็จะเป็น TDS นะครับ 네, 그리고 TDS를 기반으로 해서 이제 바로 구현 가능한 정도의 수준으로 작성하는 게 IMP라고 보시면 됩니다. ครับหลังจาก TDS ที่ได้มาแล้วนะครับเราก็จะมีการทำลงลึกเข้าไปอีกเพื่อที่จะสามารถที่จะปฏิบัติการทำimplementation ได้นะครับก็คือจะเป็น IMP นะครับ 그래서 지금 FSP, TDS, IMP는 이제 그 설계 문서 세 가지라고 보시면 되고요. ครับดังนั้น FSP นะครับ TDS แล้วก็ IMP ก็จะเป็นตัวแบบนะครับดีไซน์นะ 그래서 IMP를 기반으로 해서 실제 개발자가 토를 구현하게 됩니다. ครับก็หลังจากที่เราได้ IMP นะครับ developer ก็จะสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาได้นะครับ 그래서 이 구현된 토를 가지고 평가자가 시험을 하거나 취약성 평가를 수행하게 됩니다. ครับดังนั้นที่เราได้ตัวทอมาแล้วเราก็ผู้ประเมินครับเราก็จะมีการทดสอบแล้วก็ค้นหาช่องโหว่ต่าง 이 COMP 같은 경우에는 이제 좀 특수한 경우에 토에만 적용하는 거라서 저희는 적용하지 않을 거고요. ๆครับสำหรับอีกตัวหนึ่ง COMP นี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวที่อาจจะเป็นทอที่พิเศษนิดหนึ่งนะครับแต่ในกรณีเคสของพวกเรานะครับก็จะไม่พูดถึงนะครับ 그리고 SPM 같은 경우에는 이제 도출된, 그러니까 저희가 뽑아낸 SFR을 기준으로 해서 어떤 정형화된 모델링을 하고 그 정형화된 모델링이랑 FSP 강에 일치하는지에 대해서 확인하는 문서라고 보시면 됩니다. ครับซึ่งสำหรับตัวของ SPM นะครับก็คือจะเป็นการตรวจสอบดูนะครับว่าตัวของฟังก์ชันต่างๆ และการออกแบบนะครับมันครอบคลุมหรือว่ามันเหมาะสมหรือมันตรงกับตัวฟังก์ชันต่างๆ ที่ทำขึ้นมาหรือไม่ 이 뒤쪽, 그러니까 옆쪽에 있는 이 박스들 말고 요 위에서부터 밑에까지 있는 박스들이 이제 점점 그 뭔가 상세화되고 있잖아요. ก็อาจจะเห็นภาพใหญ่ๆนะครับเห็นว่าตั้งแต่ด้านบนลงมาข้างล่างมันก็จะเริ่มมีรายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ 기억나실지 모르겠지만 ST에서 Security Problem이랑 Security Objective에 대해서 매핑하는 게 있었고요. ครับก็ในเอกสาร ST ไม่ทราบจำกันได้หรือไม่นะครับว่าก็จะเห็น security problem แล้วก็ security objective เนี่ยมันมี mapping กันนะ 마찬가지로 Security Objective랑 SFR이랑 또 매핑을 했었잖아요. แล้วก็จะมี mapping ของ security objective แล้วก็ SFR ด้วยนะครับ 마찬가지로 ST에서 식별된 SFR이 설계문서로 상세화될 때 누락된 게 없는지 각각 계속 매핑을 하면서 저희가 설계 작업을 합니다. ครับแล้วเราตอนเวลาพวกเกี่ยวกับเอกสารการออกแบบดีไซน์ต่างๆ ก็เช่นเดียวกันครับเราก็มีกระบวนการขั้นตอนการในการเขียนเอกสาร โดยมีการตรวจสอบ SFR นะครับว่ามันตรงกับการออกแบบไหม ADV 클래스는 앞서 설명드린 것처럼 7개의 패밀리로 구성이 되어 있고요. ครับก็ใน ADV class ก็จะมีทั้งหมด 7 family ด้วยกันนะครับ 네, 각각 패밀리에서 어시어런스 수준이 높아질수록 보증 수준이 높아질수록 요구하는 사항이 포함해야 되는 문서의 정보가 더 많다라고 이해하시면 될 것 같습니다. ครับก็สำหรับตัวเลขที่เห็นข้างหลังนะครับซึ่งถ้าตัวเลขเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เท่ากับว่าเป็น assurance level นะครับหรือการค้ำประกันที่สูงมากขึ้นนะครับ 저희가 ADV 클래스에 있는 이제 문서 작성하는 방법을 설명드릴 때 반복적으로 사용하는 용어가 TSF라는 용어를 사용할 거예요. ครับซึ่งก็ในคลาสของ ADV นี้เราก็จะใช้คำนิยามหรือคำศัพท์ตัวย่อนี้นะครับบ่อยมากๆนะครับก็คือจะเป็นตัว TSF นะครับ 제가 어저께 그 토 범위에 대한 그림을 그려서 보여드렸을 때 제품 안에는 토도 있고 논토도 있었고요. ครับก็อย่างเมื่อวานเราให้ดูภาพหนึ่งนะครับที่เป็นกรอบของทอนะครับเป็นสโคปของทอเนี่ยจะเห็นว่ามีทอแล้วก็นอนทออยู่นะครับ 그 다음에 토 안에는 TSF에 해당되는 범위랑 난 TSF에 해당되는 범위가 구분되어 있다고 설명드렸습니다. ครับแล้วในทอเองนะครับในสโคปของทอเองก็จะเห็นว่ามีตรงเป็น TSF แล้วก็จะมีนอน TSF นะครับ 그
정리해서 말씀드리면 토우에서 제공하는 기능 중에 보안을 제공하는 보안 기능 부분이 있고 보안과 상관없는 기능이 있을 수 있다는 거죠. ครับดังนั้นในทอเองนะครับหมายความว่าในทอมันสามารถที่จะมีนะครับฟังก์ชันต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ security ความปลอดภัยหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้ 저희가 평가를 할 때 주로 바라보는 부분은 TSF, 토구의 보안 기능성에 대한 부분을 주로 보는 거고요. ครับแต่ถ้าสำหรับผู้ evaluator หรือผู้ประเมินนะครับก็จะมองเฉพาะนะครับโดยตัวของ TSF เป็นหลัก TSF에 대한 정의를 보시면 SFR을 수행하기 위해서 필요한 토우의 모든 부분을 TSF라고 보시면 돼요. ซึ่งก็ถ้าดูความหมายนะครับของ TSF นะครับก็จะเป็นทุกส่วนของทอนะครับที่จำเป็นต้องบังคับใช้ SFR นะครับ 네, 근데 저희가 TSF를 다시 세 가지로 구분합니다. ครับแต่เราแบ่งแยก TSF ไว้อีก3หัวข้อย่อยนะครับ 그래서 TSF 중에 SFR을 직접적으로 수행하는 기능이 있을 수가 있고요. ครับก็ใน TSF นะครับบางตัวก็จะมีการทำงานนะครับโดยตรงของ SFR SFR 서포팅은 SFR을 직접적으로 수행하진 않지만 SFR의 기능을 수행하기 위해서 옆에서 뭔가 지원해주는 그런 기능을 의미합니다. ครับแล้วอีกตัวเป็น SFR supporting นะครับก็คือจะเป็นตัวฟังก์ชันที่สามารถที่จะช่วยในการทำงานของ SFR หรือว่าจะเป็นตัวที่ support ได้ 그래서 SFR 서포팅에 대한 기능이 만약에 오류가 발생을 하면 SFR 인포싱 기능도 정상적으로 동작하지 않습니다. ครับดังนั้นถ้าตัว SFR supporting ไม่ทำงานนะครับSFR enforcing ก็อาจจะไม่ทำงานนะครับ 그리고 이제 마지막으로 SFR나 인터피어링이라고 해서 그 SFR과 관련이 없지만 뭔가 환경적인 부분 때문에 TSF에 포함되어야 되는 기능을 의미합니다. ครับซึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น SFR non interfering ซึ่งก็จะเป็นบทบาทที่อาจจะไม่มีบทบาทในการทำให้ SFR ทำงานแต่ก็จะมีส่วนที่TSF นะครับอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมของระบบหรือจะจัดให้ตัวของ TSF จำเป็นต้องมีนะครับ 네, 그래서 TSF에 대해서 이렇게 세 가지로 구분해서 보는 이유는 저희가 이제 설계를 작성을 할 때 EAL 등급이나 어시어런스 레벨에 따라서 중요한 부분 위주로 작성을 하기 위한 기준이라고 보시면 돼요. ก็เหมือนจะเป็นเกณฑ์นะครับก็คือเป็นเกณฑ์ในการขึ้นอยู่กับ Assurance Level หรือ EAL Level ต่างๆนะครับก็จะเป็นเกณฑ์ที่สามารถที่เราจะกำหนดนะครับว่าจะพูดถึงหรือว่าการทำงานต่างๆของ TSF ต่างๆทั้งได้อย่างไร 예를 들면 EAL 4 등급에서는 인포싱이나 스포팅이나 인터피어링이나 다 동일한 수준으로 많은 정보를 다 작성해라고 요구할 수 있고요. ครับก็ถ้ายกตัวอย่างก็คือถ้าใน EAL 4นะครับเราก็จะต้องมีการคำอธิบายแล้วก็ทำตัวSFR นะครับ enforcing supporting แล้วก็ non referring ทั้งหมดเลย 만약에 EAL 1이나 EAL 2처럼 이제 낮은 보증 수준, 낮은 어시어런스 레벨에서는 중요한 기능인 SFR 인포싱에 대한 내용을 주로 작성을 해주고 나머지 두 개에 대한 거는 간단한 정보만 제공해도 된다라고 요구하는 거죠. ครับก็อย่างถ้าเป็น EAL 1 หรือ 2 นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะพูดถึงตัวสำคัญนะครับอย่าง SFR enforcing เป็นหลักนะครับแต่ก็อาจจะพูดถึงตัวของ supporting non referring นะครับเป็นเหมือนคำอธิบายนะครับที่อาจจะไม่อยู่ในเชิงลึกนะครับ 그래서 다시 한번 정리하면 SFR을 직접 수행하는 기능, SFR을 직접 수행하진 않지만 SFR 수행에 영향을 주는 기능, 그다음에 SFR과 전혀 상관없지만 TSF 범위 내에 들어가는 기능 이렇게 구분할 수 있어요. ครับก็มี 3 อย่างนะครับโดยสรุปก็จะมี SFR enforcing ก็จะเป็นการทำงานของ SFR โดยตรงนะครับแล้วก็ SFR supporting ที่เป็นตัว support นะครับในการทำงานแล้วก็เป็น SFR non interfering ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของ TSF ในการทำงานของ SFR นะครับ 각각에 대한 기능에 대한 예시는 뒤에서 한 번 더 설명드릴게요. ครับ
ก็เดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างนะครับของแต่ละตัวนะครับด้านหลัง 그래서 이제 첫 번째 저희가 봐야 되는 게 ADV FSP 패밀리고요. ครับอันแรกเลยที่เราจะต้องดูก็คือจะเป็น Family ของ ADV FSP นะครับ FSP에서 설계 문서를 작성할 때 주요한 관점은 TSFI라고 하는 TSF 인터페이스라고 보시면 됩니다. ครับซึ่งก็ ADV FSP นี้นะครับก็จะเป็น Family ที่ใช้สำหรับอธิบายตัวสำคัญนี้นะครับคำนิยาม TSFI นะครับ 그래서 저희가 이제 TSFI 관점으로 주로 이제 설계 문서를 작성하는 거고요. ครับเราก็จะใช้ตัว TSFI นี้นะครับในการออกแบบเอกสารนะครับตัวดีไซน์นะครับ 자, TSFI가 뭔지 정의를 같이 한번 보도록 하겠습니다. เรามาดูกันว่า TSFI มันคืออะไรนะครับ TSFI는 external entity 또는 TO에 포함되지 않지만 TSF에 포함되지 않지만 TO에 있는 서브젝트, 그러니까 이런 external entity나 서브젝트가 TSF에게 데이터를 제공해서 TSF로부터 데이터를 수신함으로써 TSF의 서비스를 호출할 수 있는 모든 수단이라고 보시면 돼요. ก็ TSFI นะครับก็จะหมายถึงนะครับช่องทางทั้งหมดที่เป็นexternal entity นะครับหรือว่าsubject ที่อยู่ใน TOR นะครับแต่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ TSF นะครับใช้ในการส่งข้อมูลเข้าสู่ TSF หรือรับข้อมูลนะครับจาก TSF หรือเรียกใช้บริการเรียกใช้การทำงานของ TSF 쉽게 정리해서 말하면 TO 밖에 있는 외부에 있는 엔티티들이 TO의 서비스를 호출하기 위해서 TO의 서비스를 사용하기 위해서 호출하는 인터페이스라고 보시면 돼요. ซึ่งก็คือถ้าอธิบายง่ายๆก็คือ TOR จะต้องมีการเรียกใช้ตัว external entity นะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลหรือนำการทำงานนั้นนะครับของ TSF ได้ 여기서 중요한 부분 하나는 TSF가 운영 환경의 서비스를 호출해서 뭔가 처리하는 거는 TSFI가 아니에요. ครับซึ่งอันนี้ที่สำคัญนะครับก็คือตัวของไม่ได้หมายถึงว่า TSF นะครับประมวลผลคำขอต่างๆหรือว่าสื่อสารด้วย TSF ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวที่ไม่ใช่ TSFI นะครับ 그 TSFI의 예시는 저희가 전자적인 인터페이스도 있을 수 있고요. ในสำหรับ TSFI เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวของอินเทอร์เฟซของอิเล็กทรอนิกส์นะครับได้ 그 다음에 저희가 네트워크 프로토콜 스택도 TSFI로 볼 수 있고요. ครับแล้วก็อาจจะเป็น Network Protocol Stack ก็ได้ 래퍼나 API 같은 것도 TSFI로 볼 수 있고 ครับ Wrapper หรือว่าตัวของอินเทอร์เฟซต่างๆนะครับก็เป็นตัวของ TSF ได้ TSFI ได้ GUI나 CLI 같이 이제 유저가 직접 호출하는 인터페이스도 TSFI로 볼 수 있습니다. ครับแล้วก็อาจจะเป็น GUI หรือ CLI ที่อาจจะเรียกเป็น TSFI ก็ได้ 근데 여기서 보시면 접근이 불가능한 인터페이스가 있을 수 있는데 이 접근이 불가능한 인터페이스는 TSFI에 해당되지 않습니다. ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอินเทอร์เฟซที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับก็อาจจะไม่ได้ถือว่าเป็น TSFI 요거에 대한 예제는 이따 설명드릴 텐데 TO가 인터페이스를 제공하지만 익스터널 엔티티가 접근할 수 없는 인터페이스가 있는 경우가 있어요. ครับก็อาจจะยกตัวอย่างภายหลังนะครับแต่ถ้าพูดถึงก็คือ TOR จะมีให้อินเทอร์เฟซตรงนี้มาแต่ว่า external entity จะไม่ได้ให้อินเทอร์เฟซด้วยเหมือนกันนะ 용어가 어렵죠. 그림을 보면 좀 쉽게 이해하실 수 있습니다. ครับก็อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าดูภาพนะครับก็จะเห็นชัดนะครับ 자, 여기 TO가 있고요. 하얀 박스 안에 TO가 있고요. ครับก็ในกรอบสีขาวนี้ก็คือ TOR นะครับ 네, 그리고 TO 안에는 TSF, TO가 제공해주는 보안 기능에 대한 부분이 따로 있습니다. ก็ใน TOR นะครับก็จะมีนะครับตัวที่เป็น security function ต่างๆนะครับ 그리고 이제 TSF가 아닌, 그러니까 TO의 보안 기능이 아닌 TO가 제공해주는 기능을 난 TSF가 있다고 합니다. ครับแล้วก็ใน TOR เองนะครับที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ security function นะครับก็จะเรียก non TSF 네, 그
그리고 보시면은 토우 외부에는 IT environment라고 하는 external entity들이 있을 수 있죠. ครับก็จะเห็นข้างนอกของท่อนะครับก็จะเป็น IT environment หรือ external entity นะครับ 일반적으로 저희가 이제 보통 GUI나 CLI 같은 걸 제공하니까 이제 어드미니스트레이터가 토우에 접근할 수 있고요. ครับโดยส่วนใหญ่แล้วการทำงานนะครับก็จะมี GUI CLI ซึ่งตรงนี้ก็คือให้แอดมินอาจจะเข้าสู่ท่อได้นะครับ 어드미니스트레이터는 TSF, 그러니까 토우의 보안 기능에도 접근할 수 있지만 토우의 보안 기능이 아닌 그냥 일반 기능에도 접근할 수 있습니다. ครับอย่างแอดมินนะครับก็อาจจะสามารถนะครับเข้าถึงตัวของ TSF ได้แล้วก็ non TSF ก็ได้นะครับ 그리고 이제 이 그림의 예시는 네트워크 파이어월 제품을 그림화한 건데요. ภาพนี้จะเป็นตัวอย่างของ Network Firewall นะครับ 그래서 이제 저희가 네트워크 파이어월 같은 경우에는 이제 패킷이 들어왔을 때 그 패킷 필터링 기능을 제공하잖아요. ครับในการที่มีแพ็กเกจเข้ามานะครับ Network Firewall นี้ก็จะมีการ Packet Filtering นะครับ 그러면 패킷 필터링 기능을 호출하는 external IT 엔티티가 뭐냐면 NIC 네트워크 카드라고 보시면 돼요. ครับซึ่งก็จะเป็นตัวPacket Filtering นะครับก็ที่จะเป็นผู้ที่เป็น Packet Filtering นี้ก็จะเป็น NIC นะครับ NIC를 통해서 패킷이 들어오면 토우의 패킷 필터링 기능이 호출이 되는 거죠. ครับซึ่ง NIC ส่งนะครับข้อมูลของแพ็กเกจนะครับเข้าสู่ท่อแล้วท่อก็จะมีการ Filtering นะครับ 네, 또 어떤 경우는 OS에서 토우의 기능을 호출할 수도 있습니다. ครับในบางกรณีก็จะอาจจะเรียกจาก OS เข้าไปนะครับ 네, 그리고 이제 이 토우는 만약에 이제 그 이벤트 보안 관련된 이벤트가 발생을 했을 때 관리자한테 메일을 보낼 수 있는 기능이 있고요. ครับในทอเองก็อาจจะถ้าเกิดว่ามีอีเวนต์เกี่ยวกับ security หรือความปลอดภัยต่างๆ ก็อาจจะมีการส่งเมลเข้าเซิร์ฟเวอร์ของ admin นะครับ 그리고 이제 여기서 그 오딧 데이터를 생성을 할 때 저희가 신뢰된 타임스탬프를 사용해야 되잖아요. ครับในการ generate ตัว audit data นะครับเราก็จะต้องมี timestamp ที่เชื่อถือได้ใช่ไหมครับ 네, 그래서 감사 데이터 생성할 때 사용하는 시간 정보를 NTP 서버로부터 받아옵니다. ครับดังนั้นในการใช้ audit data ที่เป็น timestamp เราก็จะเรียกจาก NTP server นะครับ 그리고 생성된 만들어진 어딧 데이터를 외부에 있는 DBMS에 저장을 하고 하는 거죠. ครับแล้วก็อาจจะมีการสร้างหลังจากที่มีการ generate audit data ก็จะส่งไปบันทึกไว้ใน DBMS นะครับ 여기에서 이제 각각 화살표들이 보일 텐데 จะเห็นลูกศรนะครับ 하나씩 어떤 게 TSFI인지 저희 같이 한번 찾아볼까요? เรามาหากันดูดีไหมครับว่าเส้นไหนครับที่มันจะเป็น TSFI ครับ 제가 앞에서 TSFI의 정의를 얘기할 때 외부 external IT 엔티티가 TSF를 호출하는 인터페이스라고 말씀드렸어요. ครับซึ่งอย่างที่อธิบายไป TSFI นะครับก็จะเป็นตัวที่เรียกนะครับTSF มาใช้นะครับ 네, 첫 번째를 보시죠. 어드미니스트레이터가 토우에 있는 보안 기능을 호출하는 거죠. ครับก็จะเห็นว่าแอดมินนะครับก็จะเป็นเรียกใช้ตัวของ security function ของท่อใช่ไหมครับ 네, 예를 들면 시큐리티 매니지먼트 기능을 호출할 거예요. ครับบางทีแอดมินก็อาจจะเรียกใช้ตัว security management นะครับ 얘는 TSFI인가요? อันนี้เป็น TSFI ไหมครับ 네, 잘하시네요. 네, TSFI가 맞습니다. 네, 두 번째로 네, 토우가 어떠한 그 보안 이벤트가 발생을 해서 외부에 있는 메일 서버로 메일을 보내달라고 요청할 거예요. ครับแล้วใน TSF เขามีการอย่างเช่นมีการแจ้งเตือนครับอีเวนต์ต่างๆเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับในเมล 이 화살표는 TSFI일까요? อัน 아닐까요? นี้จะเป็น TSFI ไหมครับ 아니죠. 네, 맞습니다. 왜냐하면 그 서비스를 제공하는 건 토우가 아니고 IT 엔티티의 서비스를 이용하는 거기 때문에 얘는 아닙니다. 네, 순서가 바뀌었네요. 어쨌든 얘는 TSFI가 아닙니다. ครับซึ่งตรงนี้นะครับก็คือจะไม่ได้เรียกใช้การทำงานของท่อนั้นส่งไปให้กับเมลเซิร์ฟเวอร์นั้นจะไม่ใช่ TSFI นะครับ
마찬가지로 어드미니스트레이터가 토우의 기능을 호출하지만 이 기능이 TSF, 그러니까 보안 기능이 아닌 일반 기능일 경우에는 TSFI가 맞나요? อันนี้ครับก็ถ้าเป็น non TSF นะครับก็คือแอดมินเรียกใช้ non TSF ตรงนี้จะเรียกว่าเป็นTSF ไฟนะครับ 네, 아니죠. 여기는 네, 난 TSFI라고 보시면 돼요. ก็เป็น non TSF ไฟนะครับ 그리고 메일 서버랑 마찬가지로 이제 토가 시간 정보를 요청하잖아요. MTP 서버로. 이건 TSFI일까요? ครับก็เช่นเดียวกับ mail server นะครับก็คือการเรียกใช้เวลานะครับของ NTP server นี้นะครับเป็น TSF ไฟนะครับ 이것도 TSFI가 제가 순서를 뭔가 잘못 맞추고 있는데 ดูแล้วตอนนี้ก็คือลำดับอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ 죄송해요. OS랑 NRC 통해서 토의 그 보안 기능 호출하는 건 TSFI가 맞나요? OS กับ NIC ที่มีการเรียกใช้ตัว security function ต่างๆ ก็จะเป็น TSF ไฟไหมครับ 그렇죠. TSFI가 맞죠. 네. ครับถูกต้องนะครับ 그리고 마찬가지로 토가 감사 데이터를 저장해달라고 DBMS에 요청하는 건 TSFI가 맞나요? ครับก็เป็นการบันทึกไปให้ DBMS นะครับตรงนี้จะเรียกว่าเป็น TSF ไฟไหมครับ 이것도 아니죠. 네. 그래서 ไม่ใช่นะครับ 요거 세 개 다 그 외부 엔티티, 익스터널 엔티티의 기능을 호출하는 거기 때문에 TSFI가 아닙니다. ครับก็เป็นการใช้งานฟังก์ชันของ external entity นะครับดังนั้นจะไม่ใช่ทั้ง 3 ตัวนะครับ 네. 그래서 TSFI랑 난 TSFI를 구분하실 수 있으시겠죠? ตอนนี้ก็พอจะแบ่งตัวTSF ไฟและ non TSF ไฟกันได้แล้วใช่ไหมครับ 쉽게 쉬운 방법을 보자면 화살표의 방향을 보시면 돼요. ครับถ้าดูง่ายๆเลยก็คือดูเป็นลูกศรนะครับก็ได้นะครับ 그래서 인바운드, 그러니까 토우의 서비스를 호출하도록 하는 인터페이스, 그러니까 외부에서 인바운드로 향하는 거는 TSFI일 수 있고 그 호출한 부분이 보안 기능일 경우엔 TSFI라고 보시면 됩니다. ครับซึ่งก็จะเห็นว่าลูกศรนะครับก็เหมือนเข้าสู่ตัวกรอบนะครับก็คือจะเป็น inbound นะครับจากตัวของ external entity ต่างๆ ที่เรียกใช้ฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับ security function ก็จะเป็น TSFI 자, 두 번째를 보시죠. 네, 두 번째는 이제 CC에 나와 있는 그림인데 보시면은 회색 박스가 TSF고 이제 하얀색 박스가 IP environment, 그러니까 external entity라고 보시면 됩니다. ครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่อยู่ใน CC นะครับซึ่งก็เดี๋ยวดูว่ากรอบทึบนะครับก็จะเป็น TSF นะครับกรอบสีขาวจะเป็นIT environment นะครับ 그래서 A 1번, 그 다음에 A 2번, A 3번, 그리고 B 1번, B 2번, 그 다음에 B 3번 이렇게 구분되어 있는데 이 중에 TSFI를 찾아보세요. ครับก็จะมีทั้ง A1 นะครับ A2 A3 ไปจนถึง B3 นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าอยากจะให้หาตัว TSFI นะครับเท่านั้น TSFI는 TSF는 두 군데 있죠. DB라고 써있는 부분이 TSF고 OS 안에 플러그인 형태로 들어가 있는 것도 TSF입니다. ครับก็จะเห็นว่าตัวทึบนะครับเป็นตัว TSF นะครับซึ่งTSF ที่อยู่ใน OS นะครับบล็อกตรงนี้ก็จะเป็น TSF ด้วยเหมือนกันนะครับ 그리고 화살표에 대해서 한 번 더 설명드리면 B1 같은 경우에는 실선으로 호출을 해서 점선으로 그 응답이 가는 거예요. 리스폰스가 가는 게 하나의 호출이라고 보시면 돼요. ครับก็การทำงานนะครับเราจะเห็นเป็นเส้นนะครับมันจะมีเส้นตรงแล้วก็เส้นทึบแล้วก็เส้นปะนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าการส่งข้อมูลไปนะครับแล้วก็ response กลับจะเป็นเส้นปะนะครับ 찾으실 수 있으시죠? หาเจอไหมครับ 자, 하나씩 보시죠. A1은 ดูทีละอันนะครับ A1 ครับ TSFI가 맞죠? เป็น TSFI นะครับ 그리고 A2는 A2 ครับ
네, TSFI가 맞죠? เป็น TSFI ครับ A3는 A3 ครับ 네, TSFI가 맞습니다. TSFI นะครับ 그리고 B1 같은 경우에는 토가 외부에 있는 서비스 그러니까 서버에 있는 뭔가 기능을 요청해서 응답을 받는 거라서 이 외부 IT 엔티티의 기능을 사용하는 거잖아요. ครับก็จะเห็นว่าสำหรับ B1 นะครับก็จะเห็นว่าตัว DB หรือ TSF นะครับมีการเรียกใช้ฟังก์ชันของexternal IT entity นะครับ 네, 그렇기 때문에 B1은 TSFI가 아니죠. 네. ดังนั้น B1 ก็จะไม่ใช่ TSFI 네, 그리고 B2, B3도 토가 OS의 기능을 호출하는 거거든요. ครับ B2 และ B3 ก็เช่นเดียวกันนะครับท่อเป็นตัวเรียกใช้ตัวการทำงานของ OS นะครับ 네, 그렇기 때문에 B2, B3도 TSFI가 아닙니다. ครับดังนั้น B2 และ B3 ก็จะไม่ใช่ TSFI นะครับ 저희가 이제 앞에서 TSFI에 대한 식별하는 방법을 찾았어요. 방법은 이제 알았어요. ครับเราก็ได้เห็นตัวรู้จักกับตัว TSFI กันไปแล้วนะครับ 이제 저희가 그 어슈어런스 레벨 보증 수준에 따라서 설계문서를 작성하는 그 수준이 다르다고 했잖아요. ครับซึ่งก็ในการทำเอกสารนะครับขึ้นอยู่กับ EAL level ไหนนะครับถ้าสูงขึ้นก็จะต้องมีเอกสารหรือข้อมูลที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ 그래서 FSP 문서에서도 TSFI를 세 가지로 구분해요. ครับก็ในFSP นี้นะครับเราก็จะแบ่งนะครับเป็น SFR เป็น 3 อย่างด้วยกันนะครับ 그래서 SFR 인포싱 TSFI는 이 TSFI로 호출했을 때 SFR과 직접 관련돼 있는 기능을 호출하는 걸 의미합니다. ครับดังนั้นSFR enforcing ก็เช่นเดียวกันก็คือจะเป็นการเรียกใช้ผ่านinterface นะครับสามารถเชื่อมโยงกับ SFR ได้ SFR 1กำหนดไว้กับ TSF ได้ 네, SFR 서포팅 TSFI는 SFR 기능을 직접 호출하는 건 아니지만 SFR과 관련된 그 SFR을 지원하는 기능을 호출한다고 보시면 돼요. ครับก็สำหรับ SFR supporting นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะไม่ได้เรียกใช้ฟังก์ชันนะครับของ SFR โดยตรงแต่ว่าก็จะเป็นการใช้เรียกใช้เมื่อจำเป็นต้องทำงานนะครับตัวของ ต้องทำงานตัวของ SFR นะครับ 그리고 SFR 단 인터페어링은 이 TSFI를 호출하면 SFR과 관련되지 않은 기능이 호출이 돼요. ครับแล้วก็ SFR non interfering ก็จะเป็น TSFI ที่เรียกใช้ฟังก์ชันที่ไม่เกี่ยวข้องกับ SFR แต่ว่าฟังก์ชันนั้นจะอยู่ภายในขอบเขตของ TSF นะครับ 그렇지만 그 기능은 TSF 범위 내에 있는 기능이에요. ครับฟังก์ชันนั้นที่สำคัญนะครับฟังก์ชันนั้นก็จะต้องอยู่ในขอบเขตของ TSF นะครับ 그 SFR 난 인터페어링이 좀 헷갈리실 수 있는데요. ครับอาจจะสับสนตัว non interfering นะครับ 여기서 설명드린 것처럼 외부에서 TSF가 아닌 부분 기능을 호출하는 건 TSFI가 아니잖아요. ครับก็ที่เห็นตามภาพนี้ถ้าตัวอย่างนะครับตัวที่เป็น non TSF ที่มีการเรียกใช้การทำงานของ non TSF เนี่ยก็จะไม่ใช่ non มันก็จะเป็น non TSFI นะครับ 이거를 SFR 난 인터페어링이라고 보는 게 아니고요. ครับแต่เราจะไม่ได้หมายความว่าตัวนี้จะเป็นตัว non interfering นะครับ TSFI 중에서 SFR과 관련 없는 기능을 호출하는 경우만 SFR 난 인터페어링이에요. ครับก็เป็นเราจะต้องตรวจหาตัว TSFI ก่อนนะครับแล้วก็เมื่อ TSFI มีการทำงานเรียกใช้ข้อมูลของตัวที่เป็น TSF แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในมันอยู่ใน TSF แต่ไม่ได้อยู่เป็นฟังก์ชันของ TSF นะ 저희가 TSF랑 난 TSF를 구분할 때는 실제적으로 뭔가 물리적으로 명확히 구분될 수 있는 기능일 경우, 물리적으로 명확히 분리될 수 있는 경우에만 구분을 하거든요. ครับซึ่งโดยเราเวลาที่เราแยก TSF กับ non TSF นะครับเราอาจจะต้องเห็นเป็นสรรพสิ่งหรืออาจจะเป็นจับต้องได้นะครับเป็นกายภาพนะครับก็คือเราถึงจะแบ่งเป็น non TSF และ TSF 예를 들어서 토우에 프로세서가 2개가 돌고 있어요. ครับก็จะมีอย่างเช่น
ทอมีโปรเซสเซอร์นะครับ2ตัว 이 토가 패킷 필터링 기능을 제공해주는 프로세서가 있고 มันจะมีโปรเซสนะครับทอที่มีโปรเซสหนึ่งที่ใช้เป็นแพ็กเกจฟิลเตอร์ลิงนะครับ 만약에 전혀 상관없는 뭐 VPN과 같은 기능을 제공해주는 프로세서가 있어요. แล้วก็ทอก็อาจจะมีฟังก์ชันที่อาจจะเป็น VPN ที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ TSF นะครับ 근데 저는 VPN은 난 TSF로 뺄 거예요. ครับแต่เราอยากจะแยกVPN เป็น non TSF ไป 그러면 이제 VPN과 관련된 기능을 호출하는 건 다 난 TSFI예요. ดังนั้นการเรียกใช้ทางการทำงานของ VPN นะครับก็จะเป็น non TSFI ทั้งหมดนะ 근데 패킷 필터링 하는 프로세스 안에 여러 가지 뭔가 함수나 기능들이 그 혼합되어 있을 텐데요. 같이 포함되어 있을 텐데 ครับการทำงานการแพ็กเกจฟิลเตอร์ลิงนะครับก็จะมีหลายๆตัวเลขหรืออาจจะเป็นการเป็นรหัสต่างๆ ที่อยู่ในเป็นข้อมูลข้างในนะครับ 그 중에 일부는 SFR과 직접 관련이 없는 부분이 포함되어 있다는 거죠. ครับก็อาจจะเป็นแต่บางส่วนของตัวข้อมูลนั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้ตัว SFI หรือเป็นฟังก์ชันของrequirement ของตัว security นะ 그러한 그 TSF 범위에 있는 기능이지만 기능을 호출하는 TSFI인데 SFR과 관련이 없을 때는 난 SFR 난 인터피어링이라고 보시면 돼요. ครับดังนั้นที่มันทำงานกับตัวเรียกใช้การทำงานของ TSF จริงแต่บางทีจะไม่ได้เป็นกรณีที่ใช้เกี่ยวข้องกับตัวของ SFR นะครับตรงนี้เราจะเรียกว่า SFR non interfering นะ 좀 개념이 어렵죠. จะยากนิดหนึ่งนะครับ 요걸 일단 세 가지로 구분한다라고 보시고 뒤에서 예시 보면 한 번 더 설명드릴게요. ครับก็อาจจะมองว่าเป็น3รูปแบบนะครับที่แบ่งแยกมาเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้อีกนะครับ 저희 쉬어야 되죠? 네. 저희 30분까지 쉬고 다시 하겠습니다. ครับก็พักถึง 30분. 15분 쉬고. 40분에 시작하시죠? ครับประมาณ 10:40 แล้วกันครับแล้วเดี๋ยวกลับมานะครับ